เมื่อคุณมีอาการไม่สบายหยุดคุณรู้ไหมการจามโดยไม่ปิดปากในที่สาธารณะจะส่งผลอย่างไรความเร็วการจามวัดได้สูงสุดกว่า160กิโลเมตรต่อชั่วโมงกระจายได้ไกลถึง9เมตรละอองน้ำลายมากถึง 100,000 หยดผู้โดยสาร 10% มีโอกาสสัมผัสเชื้อได้วิธีป้องกันเม้มปากทูจมูกสูดหายใจเข้าลึกๆหรือใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากหรือถ้าไม่มีให้จามใส่ต้นแขนของเราเองหรือง่ายสุดสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อไม่สบายใช้สติเตือนปิดปากทุกครั้งที่จาม